นานมาแล้วมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเป็นพ่อม่ายเมียตายเขามีลูกสาวตัวน้อยๆอยู่2 คนชื่อชบากับมะลิผู้เป็นเหมือนดั่งแก้วตาและดวงใจต่อมาไม่นานเศรษฐีก็แต่งเมียใหม่เข้าบ้านเพื่อหวังให้นางได้มาดูแลลูกสาวทั้ง2 คนของเขาเมื่อแต่งงานกันใหม่ๆนางก็ดูเหมือนจะดูแลเอาใจใส่ทั้งชบาและมะลิเป็นอย่างดีทว่าเมื่อนางได้ให้กำเนิดลูกชายนางก็เปลี่ยนไปไม่อยากให้สมบัติของสามีตกมาถึงลูกสาวทั้ง2 คนนางอยากให้สมบัตินี้เป็นของลูกชายนางเพียงคนเดียวนางจึงวางแผนวางยาเศรษฐีทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเขาป่วยและตายไปในที่สุดจากนั้นนางก็ขับไล่ลูกสาวทั้ง2 คนของเศรษฐีให้ออกจากบ้านไปบ่าวไพร่ในเรือนก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของนางหรือให้ความช่วยเหลือเด็กน้อยทั้ง2 คนเพราะทุกคนกลัวว่าจะถูกลงโทษและจะถูกไล่ออกจนไม่มีงานทำไม่มีข้าวกินทุกคนจึงทำได้เพียงแอบเอาอาหารใส่ย่ามให้และมองหนูน้อยทั้ง2สะพายย่ามใบน้อยๆเดินออกจากบ้านไปด้วยความเวทนาเท่านั้นชบาผู้เป็นพี่มีอายุมากกว่าคอยปลอบโยนน้องสาวอยู่ตลอดเวลาไม่ให้มีความหวาดกลัวใดๆโดยบอกว่าเธอจะคอยปกป้องน้องเองทั้งสองเดินทางรอนแรมกันไปเรื่อยๆอาศัยหลบหลังพุ่มไม้พักนอนตอนกลางคืนจนกระทั่งเข้าสู่เขตเมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีตลาดขนาดใหญ่มีพ่อค้ามาทำการค้าขายมากมายทั้งพ่อค้าจากต่างบ้านต่างเมืองที่นำสินค้าบรรทุกเกวียนมาขายและเป็นพ่อค้าแม่ขายจากในเมืองแห่งนี้นี่เองผู้คนเดินจับจ่ายซื้อของกันหนาตาเด็กน้อยทั้งสองเดินหิ้วท้องที่กิ่วด้วยความหิวไปยืนด้อมๆมองๆที่ร้านขายขนมแต่พวกเธอไม่มีเงินซื้อจึงได้แต่มองอยู่อย่างนั้นเจ้าของร้านพอเห็นเด็กหน้าตาท่าทางมอมแมมมายืนเกะกะที่หน้าร้านก็ร้องไล่ให้ไปเสียเพราะกลัวว่าลูกค้าจะไม่กล้าเข้าร้านเมื่อเห็นเด็กทั้ง2 คนเด็กน้อยผู้พี่พาน้องเดินหลบออกมาจากร้านขายขนมหูก็แว่วได้ยินเสียงร้องเพลงอันแสนไพเราะดังมาเธอจึงพาน้องเดินไปหาเสียงนั้นหมายจะทำให้น้องลืมเรื่องความหิวเสียเมื่อเดินมาถึงต้นเสียงก็เห็นว่าเป็นหญิงขอทานคนหนึ่งหลังงองุ้มผิวพรรณตะปุ่มตะป่ำแต่เสียงของนางนั้นไพเราะอย่างที่สุดนางร้องเพลงเพื่อแลกกับเศษเงินที่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาโยนให้ลงในกะลาที่วางอยู่ข้างหน้าเด็กทั้งสองยืนฟังอยู่ครู่หนึ่งหนูน้อยคนน้องก็ร้องบ่นออกมาว่าหิวจนทนแทบจะไม่ไหวแล้วอดทนหน่อยเถอะนะเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปหาเศษอาหารจากหลังร้านขายข้าวดีไหมเพื่อจะมีอะไรที่เรา2 คนพอจะประทังหิวได้เด็กหญิงผู้พี่บอกกับน้องเมื่อขอทานหลังโค้งได้ฟังก็นึกสงสารจึงกวักมือเรียกเด็กหญิงทั้ง2 คนให้เดินเข้าไปหาและสอบถามว่าไปมาอย่างไรถึงได้มาเร่ร่อนกันเพียง2 คนอย่างนี้แม้หน้าตาและเนื้อตัวของเด็กน้อยจะดูมอมแมมทว่ายังพอมองออกว่าเป็นเด็กที่มีผิวพรรณดีทั้งการพูดจาก็ดูสุภาพไม่เหมือนกับเด็กเร่ร่อนทั่วไปพวกหนูเป็นใครกันหรือทำไมถึงได้ออกมาเร่ร่อนกันเพียงลำพังอย่างนี้ไม่กลัวอันตรายกันหรือไงเรา2 คนถูกแม่เลี้ยงไล่ออกจากบ้านจ้ะเดินเร่ร่อนกันมาหลายวันแล้วเห็นที่นี่เป็นตลาดใหญ่ก็คิดว่าพอจะหาอะไรกินกันได้บ้างขอทานได้ฟังอย่างนั้นก็นึกสงสารและกลัวว่าเด็กน้อยทั้ง2จะเป็นอันตรายถึงแม้เนื้อตัวจะดูมอมแมมแต่ก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงหากปล่อยให้เร่ร่อนต่อไปก็อาจจะโดนรังแกได้นางจึงชวนทั้ง2 คนให้มาอยู่ด้วยกันกับนางข้าไม่รังเกียจที่ฉันมีหน้าตาและเนื้อตัวไม่น่าดูหนู2 คนมาอยู่กับฉันไหมฉันจะดูแลหนูทั้ง2เองชบาผู้พี่พอได้ยินอย่างนั้นก็ยกมือไหว้ขอบคุณหญิงขอทานแล้วหันไปถามน้องเมื่อมะลิผู้เป็นน้องพยักหน้าตกลงเธอจึงตกลงใจที่จะไปอยู่กับขอทานหลังโค้งทั้งสองถอยตัวไปนั่งห่างจากขอทานเสียงไพเราะคนนี้เพื่อไม่ให้เกะกะตอนที่มีคนใจบุญมายื่นเงินให้พอตกเย็นขอทานก็เดินกระย่องกระแย่งมาหาเด็กทั้งสอง
แล้วพาทั้งคู่เดินออกจากตลาดและออกจากตัวเมืองไปจนกระทั่งมาถึงกระท่อมหลังเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ๆกันนั้นมีคลองสายเล็กไหลผ่านถัดไปก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านฉันอยู่ที่นี่กระท่อมหลังนี้มันเล็กหน่อยแต่รับรองว่าหนูทั้งสองจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยมากกว่าจะเดินเร่ร่อนกันไปเพียงลำพัง2 คนทั้งชบาและมะลิยกมือไหว้ขอบคุณหญิงขอทานและขอเรียกขอทานว่าแม่ซึ่งขอทานก็ยินดีในทุกๆวันขอทานจะเดินไปที่ตลาดเพื่อขับร้องเพลงแลกกับเศษเงินโดยมีชบาเป็นคนพยุงนางไปแล้วก็เดินกลับมารอที่บ้านตกเย็นขอทานก็จะหาซื้อของกินกลับมาที่บ้านเพื่อเลี้ยงดูเด็กทั้งสองชบาที่โตกว่าน้องเมื่ออยู่บ้านก็ไม่นิ่งดูดายช่วยปัดกวาดเช็ดถูจนบ้านสะอาดน่าอยู่แม้จะเป็นเพียงกระท่อมหลังเล็กๆก็ตามวันเวลาผ่านไปทั้งสองก็เติบโตขึ้นเป็นสาวมีหน้าตาและผิวพรรณที่สะสวยขาวผ่องน่ามองชบาช่วยงานขอทานแม่บุญธรรมของเธอได้หลายอย่างหญิงสาวเป็นคนขยันไม่ชอบอยู่นิ่งจึงปลูกผักและเลี้ยงไก่เพื่อเอาไข่และผักไปขายที่ตลาดเพิ่มรายได้ให้กับที่บ้านโดยมีมะลิคอยช่วยแบบไม่เต็มใจนักเพราะมะลิติดสบายมากกว่ามะลิช่วยงานแม่กับพี่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเพราะกลัวแดดร้อนและกลัวความเหน็ดเหนื่อยชบาไม่คิดรังเกียจที่โดนน้องเอาเปรียบแต่ก็คอยสั่งสอนน้องอยู่เสมอว่าให้ทำงานเพื่อที่ว่าหากวันหนึ่งไม่มีพี่กับแม่อยู่แล้วมะลิจะได้อยู่ได้โดยไม่ลำบากฝ่ายมะลิก็ได้แต่ฟังพอผ่านๆเท่านั้นไม่เก็บมาคิดไตร่ตรองใดๆทั้งสิ้นเพราะคิดว่ายังไงก็มีพี่และแม่คอยหาเลี้ยงอยู่แล้วนอกจากปลูกผักและเลี้ยงไก่แล้วชบายังคอยเดินไปส่งไปรับแม่ขอทานของเธอทุกวันมิได้ขาดหากวันไหนมีไข่หลายฟองและผักแก่พอจะขายได้แล้วพอเธอส่งแม่เสร็จเธอก็จะไปวางผักและไข่ขายให้กับผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดหน้าตาอันสะสวยและผิวพรรณงามๆของชบาเริ่มเป็นที่ต้องตาต้องใจชายหนุ่มแถวนั้นจนนางขอทานเริ่มเป็นห่วงลูกสาวส่วนมะลินั้นเมื่อโตขึ้นก็เริ่มรู้สึกอับอายที่มีแม่บุญธรรมเป็นนางขอทานเท่าหน้าตาเนื้อตัวอัปลักษณ์อีกทั้งหลังก็งองุ้มเธอจึงไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนและหากออกไปเธอก็จะไม่เรียกนางขอทานว่าแม่ให้ใครได้ยินแล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่นางขอทานกังวลขึ้นเมื่อตอนที่นางได้ยินกลุ่มชายชะกัน 3-4 คนที่มานั่งกินเหล้าในตลาดแอบกระซิบกระซาบพูดถึงชบากันว่าเศรษฐีต้องการตัวนางมาเป็นเมียน้อยมากแต่จะไม่ยอมลดตัวไปขอลูกสาวจากนางขอทานเท่าอย่างเด็ดขาดได้แต่สั่งให้ชายชะกันไปฉุดชบาให้ได้ในคืนนี้นางขอทานที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบเดินกลับบ้านทันทีโดยไม่รอให้ชบามารับเหมือนเคยเมื่อกลับไปถึงบ้านนางก็บอกให้ลูกทั้งสองของนางรีบเก็บเสื้อผ้าและข้าวของที่จำเป็นเพื่อจะหลบหนีไปจากเมืองนี้เราอยู่ไม่ได้แล้วลูกไอเศรษฐีอันตพาลในเมืองมันจะส่งคนมาฉุดลูกของแม่ในคืนนี้เราไม่มีกำลังไม่มีคนช่วยเหลือเราต้องรีบหนีแล้วลูกแม้ชบากับมะลิจะยังไม่เข้าใจอะไรมากแต่เมื่อเห็นท่าทางรีบร้อนและหวาดกลัวของแม่ก็ทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง3 คนแม่ลูกรีบเก็บเอาข้าวของที่จำเป็นใส่ห่อผ้าแล้วสะพายหลังจากนั้นก็พากันไปที่คลองเพื่อลงเรือรีบพายเรือออกไปสู่แม่น้ำใหญ่หมายจะพากันไปตั้งหลักปักฐานที่อื่นเมื่อพายเรือมาถึงแม่น้ำกว้างใหญ่ก็ปรากฏว่ามีเมฆฝนตั้งเขามาไม่นานนักก็เกิดเป็นลมพายุและสายฝนก็สาดกระหน่ำใส่ทั้ง3 คนอย่างไม่หยุดยั้งคลื่นลมในแม่น้ำก็พัดโหมอย่างแรงสายฝนตกหนาหนักจนมองไม่เห็นเบื้องหน้าและสุดท้ายเมื่อคลื่นโยนตัวขึ้นสูงจากแรงลมก็ซัดใส่เรือจนล่มอยู่กลางพายุนั่นเองแม่มะลิอยู่ที่ไหนกันชบาพยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำแล้วร้องตะโกนหาแม่กับน้อง
แต่เสียงลมฝนนั้นดังกลบเสียงทุกอย่างจนหมดสิ้นเธอพยายามแหวกว่ายสายน้ำท่ามกลางพายุอยู่พักใหญ่จนกระทั่งหมดแรงและหมดสติไปหญิงสาวมารู้สึกตัวอีกครั้งก็เมื่อได้กลิ่นเหมือนยาหอมที่จมูกเมื่อลืมตาขึ้นก็พบหญิงสาว2 คนกำลังยื่นยาหอมให้เธอดมอยู่พอ2 คนนั้นเห็นว่าเธอฟื้นแล้วก็ร้องบอกกันด้วยความดีใจนางฟื้นแล้วนางฟื้นแล้วนางยังไม่ตายไปดูผู้หญิงอีกคนด้วยว่าฟื้นหรือยังเมื่อได้ยินคำพูดนั้นชบาก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินว่ายังมีผู้หญิงอีกคนรอดมากับเธอจากนั้นหญิงสาวจึงสอบถามว่าผู้หญิงอีกคนนั้นเป็นหญิงสาวหรือคนแก่2 สาวชาวบ้านนั้นบอกว่าเป็นหญิงสาวชบาดีใจมากเพราะคิดว่าต้องเป็นมะลิน้องสาวของเธออย่างแน่นอนแต่เมื่อถามถึงหญิงแก่คนที่นั่นก็พากันสายหน้าบอกว่าไม่มีใครเจอหญิงแก่สักคนทำให้ชบาเสียใจมากและคิดว่าแม่ขอทานของเธอคงจะจากเธอไปแล้วอย่างแน่นอนเนื่องจากนางแก่มากแล้วและยังมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์อีกหากเจอลมพายุฝนแบบนั้นนางคงจะไม่รอดจากนั้นก็มีคนพามะลิมาพบกับเธอ2 คนพี่น้องกอดกันร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจที่ต่างฝ่ายต่างรอดชีวิตแต่ก็เสียใจที่ต้องเสียแม่ไปหญิงสาวที่คอยดูแลเธอทั้ง2บอกเล่าให้ฟังว่าผู้ที่เจอพวกเธอก็คือเจ้าของเรือนแห่งนี้กับน้องชายของเขานั่นเองจากนั้นไม่นานชายหนุ่มเศรษฐีที่เป็นเจ้าของเรือนก็ได้มาพบกับทั้ง2 คนพี่น้องและบอกเล่าว่าพบเจอพวกเธอได้อย่างไรครั้นพอเขาเอ่ยปากถามถึงความเป็นมาเป็นไปว่าทำไมพวกเธอถึงถูกกระแสน้ำพัดมาแบบนั้นมะลิก็ชิงตอบเสียก่อนฉันกับพี่พายเรือจะไปต่างเมืองกันจ้ะแต่เรือก็เกิดมาล่มซะก่อนก็เลยเป็นอย่างที่พวกท่านเห็นนี่แหละจ้ะแล้วทำไมเธอถึงได้คิดจะไปหาญาติทั้งที่ฝนฟ้าตั้งเขามาแบบนั้นเล่าน้องชายของเศรษฐีเอ่ยถามเพราะเขารู้สึกสนใจเรื่องราวของ2 สาวพี่น้องเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับมะลิที่เขารู้สึกชื่นชอบในความสะสวยของเธอเรา2 คนถูกแม่เลี้ยงบังคับให้แต่งงานกับเศรษฐีที่แก่คราวพ่อนะจ๊ะหลังจากที่พ่อของเราตายเราก็เลยคิดจะหนีไปตายเอาดาบหน้าหากไม่เจอพวกท่านเรา2 คนพี่น้องก็คงจะตายไปแล้วเป็นแน่แท้ญาติมิตรที่ไหนก็ไม่มีกันแค่2 คนพอมะลิเล่าจบน้องชายของเศรษฐีก็ยิ่งสงสารเธอมากขึ้นไหนๆเธอก็ไม่มีญาติมิตรที่ไหนแล้วก็อยู่ด้วยกันเสียที่นี่เถอะนะน้องชายของเศรษฐีเอ่ยขึ้นโดยที่ยังไม่ได้ปรึกษากับพี่ชายเลยสักนิดทว่าเมื่อเขาเอ่ยปากไปแล้วเศรษฐีจึงต้องยอมตามนั้นเพราะตัวเขาเองก็รู้สึกถูกชะตากับชบาไม่น้อย2 สาวอาศัยอยู่ที่เรือนของเศรษฐีหนุ่มชบายังคงทำตัวเหมือนตอนที่อยู่กับแม่ขอทานคือไม่เคยหยุดนิ่งคอยช่วยหยิบจับทำนั่นทำนี่เสมอส่วนมะลิก็ทำบ้างเป็นบางครั้งเวลาที่น้องชายของเศรษฐีเดินมาหาเธอที่เรือนต่อมาไม่นานเศรษฐีก็ขอชบาแต่งงานและขอมะลิให้แต่งงานกับน้องชายของเขาพร้อมทั้งปลูกเรือนให้มะลิกับน้องชายของเขาหลังใหญ่โตสวยงามทั้งชบาและมะลิต่างอยู่ดีมีสุขในฐานะเมียของเศรษฐี2 คนพี่น้องอยู่มาวันหนึ่งบ่าวในเรือนได้ออกไปซื้ออาหารที่ตลาดและกลับมาเล่าถึงเรื่องที่ได้เจอในตลาดให้บ่าวทุกคนในเรือนฟังนั่นก็คือตอนนี้มีขอทานแก่คนหนึ่งมาร้องเพลงแลกเงินแลกข้าวแม้จะแก่และมีหน้าตาอัปลักษณ์แต่เสียงของนางนั้นไพเราะมากนอกจากร้องเพลงแล้วนางยังได้เที่ยวสอบถามและตามหาข่าวลูกสาวของนางทั้ง2 คนที่พลัดพรากจากกันด้วยมะลิแอบได้ยินเรื่องนี้ก็ตกใจกลัวว่าแม่ขอทานจะตามเธอมาถึงที่นี่เธอกลัวจะอับอายคนอื่นที่มีแม่บุญธรรมเป็นขอทานแถมหน้าตาก็น่าเกลียดน่ากลัวด้วยอีกทั้งยังกลัวว่าทุกคนจะรู้เรื่องที่เธอโกหกเอาไว้หญิงสาวจึงแอบไปที่ตลาดเพื่อดูว่าขอทานคนนั้นคือคนเดียวกับแม่บุญธรรมของเธอหรือไม่แล้วเธอก็พบว่าขอทานคนนั้นคือแม่ขอทานของเธอจริง
นับแต่วันนั้นมะลิก็คิดหาวิธีที่จะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ขอทานเท่ามาทำให้เธออับอายได้ท่าทางคลุ่นคิดหาแผนการของเธอนั้นทำให้ชบาผู้เป็นพี่เกิดสงสัยและพอเห็นว่าน้องสาวเรียกบ่าวไพร่มาสั่งงานลับๆเธอจึงได้แอบตามไปวันต่อมามะลิก็ลงจากเรือนแต่ชบามาเห็นเข้าเสียก่อนจึงเอ่ยถามว่าจะไปไหนหญิงสาวผู้เป็นน้องตอบว่าจะไปตลาดจากนั้นก็รีบเดินเลี่ยงไปทันทีชบาจึงรีบแอบตามไปแล้วก็พบว่ามะลิไปพบขอทานจากนั้นก็พยุงนางให้เดินออกมานั่งพักที่ศาลาเพื่อให้ห่างไกลจากผู้คนนางขอทานเมื่ออยู่กันตามลำพังกับลูกสาวก็โผล่เข้ากอดลูกด้วยความดีใจที่รู้ว่าลูกยังไม่ตายนางไม่ได้รู้เลยว่าลูกสาวทำท่าทางรังเกียจไม่อยากได้อ้อมกอดของนางแต่พยายามเสแสร้งพูดว่ายินดีและแกะห่อข้าวปลาอาหารเพื่อจะให้นางกินในตอนที่นางขอทานจะหยิบอาหารเข้าปากนั่นเองชบาก็ปัดมือทิ้งแล้วเข้าไปกอดนางห้ามไม่ให้นางกินก่อนจะหันมาต่อว่าน้องสาวว่าคิดทำอะไรลงไปเธอจะตกนรกโดยไม่รู้ตัวที่คิดทำร้ายผู้มีพระคุณที่เปรียบเสมือนแม่หากเธอทำเธอจะตกนรกขุมที่ลึกที่สุดพอมะลิได้ฟังอย่างนั้นก็ได้สติแล้วรีบก้มลงกราบเท้าขอทานเท่าขอให้นางยกโทษให้และบอกว่าที่ตนทำลงไปก็เพราะกลัวว่าเมื่อทุกคนรู้ว่านางมีแม่เป็นขอทานแล้วจะรังเกียจและขับไล่เธอกับพี่ออกไปจากบ้านฉันขอโทษจ้ะแม่อย่าถือโทษฉันเลยนะยกโทษให้ฉันด้วยมะลิก้มลงกราบแทบเท้าแม่ขอทานเท่าเธอไม่ควรอายเรื่องชาติกำเนิดแต่ควรอายที่จะทำผิดคิดร้ายกับผู้มีพระคุณมากกว่าชบาเอ่ยสั่งสอนน้องสาวให้คิดได้นางขอทานเท่าที่ได้ฟังก็ไม่ได้นึกโกรธคนเป็นลูกเลยสักนิดเพราะรู้ดีว่าหน้าตาและเนื้อตัวของนางนั้นแสนอัปลักษณ์ที่สำคัญการที่ได้รู้ว่าลูกทั้งสองยังไม่ตายนางก็รู้สึกดีใจอย่างที่สุดแล้วหลังจากนั้นชบาได้พาขอทานและมะลิกลับมายังเรือนของเศรษฐีและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังตามความเป็นจริงโดยละเว้นไม่ได้เล่าเรื่องที่มะลิคิดจะทำร้ายแม่บุญธรรมเพราะเห็นว่าน้องหลงผิดไปเพียงชั่วขณะเท่านั้นเศรษฐีผู้พี่ได้ฟังก็ตำหนิมะลิในเรื่องที่เธอโกหกแต่ไม่ได้ลงโทษเธอแต่อย่างใดส่วนสามีของเธอก็ยกโทษให้ไม่ถือโทษโกรธเคืองเพราะเขารักเธอมากจากนั้นชบาและน้องสาวก็ได้พาแม่ขอทานเท่าไปดูแลอย่างดีให้นางได้อาบน้ำเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าที่ใหม่และสะอาดได้กินอาหารที่ดีได้หลับนอนในห้องหับที่แสนสบายเพื่อเป็นการตอบแทนที่นางเลี้ยงดูเธอทั้งสองคนจนเติบใหญ่และยังปกป้องดูแลพวกเธอไม่ให้ถูกคนร้ายมารังแกด้วยไม่นานนักนางก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ใช่ขอทานเท่าสกปรกน่ารังเกียจอีกต่อไปทั้งชบาและมะลิต่างก็ได้ครองรักครองเรือนกับสามีของพวกเธออย่างมีความสุขเรื่อยมา